วันนี้อากาศเย็นๆถือแกงส้มสายบัวใส่กุ้งใส่ปลากระป๋องเดี๋ยวแม่จะตำกระชายกับหอมๆเพิ่มเขาตำม่านก็เผ็ดไม่ได้เพิ่มอีกละเอียดแล้วพริกแกงที่เขาซื้อมานี่ลงไปใส่ให้มันได้นัวกะปิแล้วก็พริกป่นเอาเห็ดเพิ่มจะได้เผ็ดตกไหลไม่ได้ไปตลาดเอาเนื้อปลากระป๋องใส่แทนตำมาที่นี่เขาก็ใส่กุ้งโรยอยู่ตำละเอียดเลยจะได้นัวเสร็จแล้วไปเห็นน้ำแกงก่อนนะพี่กระน้องลงไปใส่ตะก้อนเพื่อความนัวแกงนี้เขาตำไปแม่ที่ปรุงน้ำแกงส้มไม่ได้ก่อนแม่พอดีใส่บัวกะปิน้ำปลาร้าก็ด้วยดิปลาร้าต้มสุกสันสวยงามน้ำโคกเข้าใส่น้ำตาลตะโนดลงไปหน่อยนะเอามาน้ำมะขามใส่ลงไปเลยใส่พอข้าวๆก่อนน้ำมะขามเปียกก่อนเหมือนต้องปรุงน้ำซุปก่อนแล้วค่อยใส่อ่ะค่อยใส่สายบัวปรุงไว้ทีหลังใส่น้ำปลาประมาณ2 ทัพพีหน่อยๆเท่านี้แหละผงเค็มไปจักน้อยนึงเพื่อสายบัวกับกุ้งสายบัวเขาด้วยมันล้างน้ำเกลือแล้วเรียบร้อยบัวแดงยายอยู่ออกมาให้อันนี้แกงซะตกสุดทอนคือที่เสียบรอใส่บัวสุก
ก็จะใส่กุ้งลงไปเสร็จแล้วก็จะใส่กุ้งลงไปแบบที่นี่มีกล้องกับตาออกเลยกุ้งสุกแป๊บเดียวกุ้งซิมเบิ้งใส่กุ้งไปแล้วมันจะยังไงเสร็จแล้วจ้าแกงส้มสายบัวส้มกับปลาสลิดทอดดูกันอร่อยสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อคันใครอยากให้แม่เฮ็ดเมนูอีหยังอีกก็คอมเมนต์บอกกันมาเลยเด้อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้เป็นกำลังใจให้แม่นำเด้อพะนะ